สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูพุดดิ้งนมรสช็อกโกแลตมาฝากกันค่ะสำหรับใครที่ชอบทานขนมทำให้ลูกๆทานหรือว่าให้น้องๆเด็กๆที่บ้านทานก็ได้นะคะเป็นเมนูที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำพุดดิ้งนมรสช็อกโกแลตกันค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะแผ่นเจลาตินผงโกโก้นมข้นหวานนมรสจืดนมข้นจืดเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูพุดดิ้งนมรสช็อกโกแลตกันนะคะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะเดี๋ยวแนนจะแช่เจลาตินก่อนนะคะในน้ำเย็นอันนี้แนนเตรียมน้ำเย็นเนี่ยน้ำใส่น้ำแข็งมาใส่แผ่นเจลาตินไปเลยค่ะสำหรับแผ่นเจลาตินนะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่หรือว่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตบางที่ก็จะมีขายนะคะราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่มันจะใช้ได้ง่ายกว่าตัวผงเจลาตินเนาะเนี่ยเราก็กดให้แช่ให้ท่วมแค่นี้เองเดี๋ยวพอมันได้ที่มันจะนิ่มลงแนะนำให้ใช้เป็นน้ำเย็นนะคะถ้าใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำที่แบบค่อนข้างที่จะอุ่นๆอย่างเงี้ยตัวเจลาตินมันจะละลายไปกับน้ำเลยค่ะถ้าใช้เป็นน้ำเย็นเราสามารถหยิบจับขึ้นมาได้โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเจลาตินมันได้ที่แล้วก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะตอนนี้ตัวเจลาตินของแนนก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็น้ำหม้อนะคะมาใส่นมค่ะแนนเปิดให้อุ่นร้อนไว้แล้วนี่เป็นนมจืดนะคะนมข้นจืดค่ะก็นมข้นหวานเพิ่มความหวานนะคะหรือถ้าหากใครจะใช้เป็นน้ำตาลก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบเลยแต่อันนี้มันจะให้ความแบบมันๆด้วยนี่นะคะแล้วก็ใส่ตัวผงโกโก้เลยว่ามันเป็นรสช็อกโกแลตนี่นายขอพอแค่นี้ก่อนสำหรับตัวแผ่นเจลาตินนะคะเราจะแค่อุ่นให้นมมันแค่อุ่นๆนะคะพอมีควันขึ้นแล้วเราก็ใส่ได้เลยไม่ต้องเหมือนผงวุ้นนะคะให้แบบเดือดอะไรขนาดนี้แค่ของเหลวของเราเนี่ยอุ่นๆแล้วก็สามารถละลายเจลาตินได้แล้วจะได้มีรสเข้มข้นอันนี้นมก็น่าจะเริ่มอุ่นแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นั่นเปิดเตาทิ้งไว้แล้วและทีนี้เราก็ใส่ตัวเจลาตินลงไปค่ะบีบน้ำออกด้วยนะคะใส่ลงไปเลยแล้วก็คนให้ละลายแค่นั้นเองค่ะแล้วก็เราก็ปิดเตาได้เลยนะคะไม่ต้องรอจนเดือดเพราะว่าถ้ารอให้เดือดเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เวลาเซตตัวนานถ้ามันยิ่งร้อนเนี่ยมันก็ยิ่งนานอันนี้เอาแค่พออุ่นๆพอเนาะเตาได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปใส่พิมพ์กันค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันเดี๋ยวเราจะเอาตัวพุดดิ้งนมรสช็อกโกแลตใส่พิมพ์กันนะคะอันนี้เป็นถ้วยที่หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะคะสามารถซื้อได้จะเป็นทรงอื่นก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยหรือว่าจะทำทานที่บ้านก็เป็นใส่แก้วใส่ถ้วยธรรมดาก็ได้ค่ะแล้วแต่เลยทีนี้ก็ตักใส่นะคะถ้าจะให้ดีก็พักนมให้มันแบบให้มันเย็นก่อนก็ได้ค่ะแล้วค่อยนำเข้าตู้เย็นนะคะตู้เย็นเราจะได้ไม่พังด้วยแล้วก็จะเซตเร็วขึ้นด้วยค่ะให้หมดเลยโอเคประมาณนี้เดี๋ยวนั่นจะขอนำไปแช่ในตู้เย็นก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนมันเซตตัวกันเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะพุดดิ้งนมรสช็อกโกแลตของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เนี่ยแช่ไปประมาณ2ชั่วโมงได้ค่ะเพราะว่าตัวเจลาตินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเซตช้ากว่าตัวผงวุ้นนะคะแต่พอเสร็จแล้วเนี่ยความดึงมันจะเป็นอย่างนี้นี่นะตรงกลางมันจะมีความเด้งๆอยู่
จะยังดูน่าทานอยู่นะคะ ทีนี้เราก็ตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมหรือว่าใครชอบแบบช็อกโกแลตสุดๆไปเลยก็ราดซอสช็อกโกแลตไปเลยก็ได้ค่ะนี่น่าจะบีบวิปปิ้งครีมเนาะแล้วก็โรยด้วยเกล็ดช็อกโกแลตค่ะให้ดูน่าทานอันนี้เมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบทานนะคะทำเก็บไว้ก็ได้นะคะนี่ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้ค่ะถ้าหากใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv นะคะจะมีขั้นตอนวิธีการทำบอกแบบละเอียดเลยสำหรับวันนี้นันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ